จะภาวนาหวังความพ้นทุกข์จริงๆต้องเด็ดเดี่ยวนะทำเล่นๆย่อแย่มันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาตอนนี้ในศาลากำลังวุ่นวายเราต้องอยู่โดยไม่วุ่นวายได้สมัยหลวงพ่อเป็นโยมยังไม่ได้บวชหัดภาวนาอยู่ในกรุงเทพวุ่นวายก็ยังภาวนาได้นะภาวนาอยู่ได้ท่ามกลางความวุ่นวายนะอยู่ที่เราเองจะฝึกตัวเองตรงไหนมันวุ่นวายมากมันก็ไม่เข้าไปอย่างไปตามห้างตามอะไรเงี้ยถ้าที่ไหนพวกวัยรุ่นอยู่เยอะอะไรเงี้ยหลวงพ่อไม่เข้าไปเวียนหัวแต่จะให้ใช้ชีวิตอย่างที่พวกเราใช้นี่แหละบ้านในเมืองก็อยู่ใกล้ๆกันเปิดวิทยุโทรทัศน์ดังๆอะไรก็ได้ยินกันหมดนะทะเลาะกันนะเวลาเดินทางไปขึ้นรถเมล์คนก็แน่นสมัยนี้ไม่รู้แน่นไหมไม่ได้เข้ากรุงเทพนานในความวุ่นวายนะหลวงพ่อภาวนานะไม่ได้เดือดร้อนเท่าไหร่โลกมันวุ่นวายใจเราไม่วุ่นวายไปด้วยคอยอ่านใจตัวเองตั้งแต่ตื่นนอนอ่านใจตัวเองใจเราสุขใจเราทุกข์ใจเราดีใจเราร้ายตามรู้ตามเห็นไปเรื่อยๆเวลากระทบอารมณ์ที่พอใจใจมันพองขึ้นมาพองโตเราก็รู้ทันมันกระทบอารมณ์ไม่ดีนะใจมันดิ้นเล่าไม่พอใจรู้ทันมันไปมาๆก็เริ่มเห็นโลกข้างนอกที่ดูวุ่นวายนะความจริงมันไม่ได้วุ่นวายแล้วมันก็เป็นอย่างที่มันเป็นนั่นแหละจะวุ่นวายหรือไม่วุ่นวายมันอยู่ที่ใจของเราเองถ้าใจเราวุ่นวายด้วยมันก็วุ่นวายเราก็รู้สึกว่าโลกวุ่นวายใจเราสงบแล้วรู้สึกโลกนี้ไม่มีอะไรว่างๆสงบงั้นเราไม่ต้องโทษคนอื่นนะว่าทำความวุ่นวายให้เราทำความเดือดร้อนโทษก็โทษใจของเราเองฝึกมาไม่ดีค่อยๆฝึกนะทีแรกมันก็สู้ไม่ไหวแล้วกระทบกับโลกดูมันวุ่นวายใจเราวุ่นวายไปด้วยคอยรู้คอยเห็นจิตใจตัวเองไปถึงวันหนึ่งมันสงบอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายเห็นคนทะเลาะกันเห็นข่าวมีแต่เรื่องทะเลาะกันแย่งชิงผลประโยชน์กันเอาประเทศมาเป็นข้ออ้างบ้างอะไรบ้างธรรมชาตินักการเมืองอะไรเงี้ยเห็นข้าราชการคอร์รัปชันมีข่าวมาใหม่ๆได้ยินพวกนี้แล้วก็หงุดหงิดนะภาวนาไปนานๆแล้วโลกมันเป็นอย่างนี้โลกมันก็เป็นของโลกอย่างนี้มีคนดีเยอะๆโลกมันก็ไม่โตขึ้นมีคนเลวเยอะๆโลกมันก็ไม่เล็กลงทำไงเราต้องฝึกตัวเองไม่ทุกข์ท่านพุทธทาสบอกว่าฝึกมันเหมือนลิ้นงูอยู่ในปากงูลิ้นงูไม่ได้เดือดร้อนอะไรอยู่ในที่อันตรายมากๆเลยไม่ได้เดือดร้อนเราฝึกใจของเราให้เหมือนน้ำนะ
เวลาร้อนมันก็เปลี่ยนสภาพไปเวลาอากาศมันเย็นนะน้ำก็ไม่ได้เดือดร้อนมันก็เปลี่ยนสภาพของมันไปแต่มันยังคงสภาพความเป็นน้ำของมันอยู่หรือเหมือนแผ่นดินเอาของสะอาดไปเทใส่นะแผ่นดินก็ไม่หลงยินดีของสกปรกไปเทใส่แผ่นดินก็ไม่ยินร้ายหรือเหมือนไฟเอาไปเผาศพไฟก็ไม่ได้เสียหายอะไรไปเผาของหอมๆเผาเครื่องหอมไฟก็ไม่ได้ดีใจด้วยฝึกจิตให้เหมือนลมพัดไปในที่สกปรกบ้างที่สะอาดบ้างลมก็ไม่เดือดร้อนอะไรน้ำทำความสะอาดในล้างสิ่งโสโครกไปน้ำก็ไม่ได้เสียหายอะไรเอาไปลดสิ่งที่ดีๆสมมติเอาไปส่งน้ำพระพวกเราปลื้มใจน้ำไม่ได้ดีใจด้วยเอาไปลดศพน้ำก็ไม่เสียใจด้วยถ้าจิตเราฝึกดีแล้วนะมันจะเหมือนดินเหมือนน้ำเหมือนลมเหมือนไฟมันไม่กระเพื่อมหวั่นไหวไปกับอารมณ์ที่ดีอารมณ์ที่ไม่ดีเป็นกลางอยู่ในทุกๆสภาวะได้ฝึกตัวเองนะแล้วก็มันจะมีความสุขไม่ฟูขึ้นไม่แฟบลงตามโลกทำไงมันจะไม่ฟูทำไงมันจะไม่แฟบมันฟูขึ้นมาคอยรู้ทันนะมันแฟบลงไปก็คอยรู้ทันดูใจของเราไปเรื่อยต่อไปปัญญามันเกิดเห็นในจิตที่ฟูขึ้นมานะมันก็อยู่ชั่วคราวจิตที่แฟบมันก็อยู่ชั่วคราวไม่เห็นหน้ายินดียินร้ายอะไรเลยกับอารมณ์ที่ดีกับอารมณ์ที่ไม่ดีกระทบอารมณ์ดีก็ฟูให้มาแต่มันก็อยู่ได้ชั่วคราวเดี๋ยวอารมณ์ดีผ่านไปหมดความหมายบางทีอารมณ์มันนั้นยังอยู่นะแต่ใจเราเองเบื่อซะก่อนอย่างเรารักใครสักคนนะอยากอยู่กับเขาอยู่ได้ไปนานๆใจมันก็จืดเฉยเวลาเจออารมณ์ไม่ดีเกลียดมันแทบตายไล่มันก็ไม่ไปถึงเวลามันก็ไปห้ามมันไม่ได้รักษาอารมณ์ที่ดีไว้ก็ไม่ได้นะไล่อารมณ์ที่เลวก็ไม่ได้เราไปแก้ไขที่อารมณ์ไม่ได้เราก็มาพัฒนาที่ใจของเราซึ่งเป็นคนรู้อารมณ์ถ้าใจไปกระทบอารมณ์ดีก็เป็นกลางเพราะฉลาดรู้อารมณ์ที่ดีอยู่ชั่วคราวเดี๋ยวมันก็ไปเวลาอารมณ์ดีมาใจก็เป็นกลางเวลาอารมณ์ไม่ดีมาอย่างความเจ็บไข้ได้ป่วยมาสู่ตัวเราหรือความพลัดพรากจากคนที่เรารักเกิดขึ้นเป็นอารมณ์ที่ไม่ดีใจเราก็เศร้าหมองเสียใจเราไปแก้ที่ตัวอารมณ์ไม่ได้วิบากส่งผลมาให้เราเจออารมณ์ที่ดีอารมณ์ที่ไม่ดีเป็นผลของวิบากทั้งหมดนะวิบากที่ดีให้ผลมาเราก็เจออารมณ์ที่ดีวิบากที่เลวส่งผลมาเราก็เจออารมณ์ที่เลวนั่นอารมณ์นั้นเราไปควบคุมอะไรมันไม่ได้แต่จิตนั้นเราฝึกได้พามาเรียนรู้อารมณ์ไปเรื่อยเห็นมันกระทบอารมณ์อย่างนี้ใจมันพองกระทบอารมณ์อย่างนี้ใจมันแฟบคอยรู้ทันที่ใจเราไม่ใช่รู้ที่ตัวอารมณ์เห็นหน้าคนนี้รักขึ้นมารู้ทันว่ามันรักเห็นหน้าคนนี้เกลียดขี้หน้ารู้ทันว่าเกลียดขี้หน้าเฝ้ารู้ทันใจของเราซึ่งมันเปลี่ยนแปลงไปตามการกระทบอารมณ์
กระทบอย่างนี้มีความสุขกระทบอย่างนี้มีความทุกข์มีความสุขก็ชอบมีความทุกข์ก็ไม่ชอบเนี่ยคอยรู้ทันอยู่ที่ใจเราใจเรามีความสุขใจเราชอบหรือว่าชอบแต่เราอยากให้อารมณ์ที่ดีอยู่ตลอดมันไม่อยู่มันอยู่ชั่วคราวเดี๋ยวมันก็ไปกระทบอารมณ์ไม่ดีอยู่ชั่วคราวมันก็หายไปอารมณ์ที่ไม่ดีใจเรากระทบอารมณ์ไม่ดีใจเราเหี่ยวเฉาหรือใจเราโกรธขึ้นมารู้ทันที่ใจในสุดเราจะเห็นนะใจเราเนี่ยไม่คงที่กระเพื่อมขึ้นกระเพื่อมลงตลอดเวลาถ้าภาวนามากๆนะต่อไปจะเห็นนะมันไหวอยู่ในกลางอกเนี่ยไหวกระเพื่อมไหวอยู่ตลอดเวลากระทบอารมณ์ที่ดีก็กระเพื่อมกระทบอารมณ์ที่เลวก็กระเพื่อมถ้าสติปัญญาไม่ทันนั้นก็ปรุงอารมณ์กุศลบ้างอกุศลบ้างสุขบ้างทุกข์บ้างขึ้นมาอันนี้ใจที่ไม่ได้ฝึกให้พอสมควรกระทบอารมณ์ที่ดีใจพอใจมีความสุขก็หลงเพลินใจฟูหลงเพลินไปกระทบอารมณ์ที่ไม่มีความสุขใจก็แฟบหรือโมโหดิ้นเร่าๆไปภาวนาไม่ได้นั่งดูอารมณ์ภาวนาไม่ใช่ดูรูปไม่ใช่ดูที่เสียงนะฟังเสียงดมกลิ่นลิ้มรสรู้สัมผัสทางกายอะไรภาวนาให้ถึงจิตถึงใจตาเห็นรูปแล้วใจเราเป็นยังไงหูได้ยินเสียงแล้วใจเราเป็นไงจมูกได้กลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัสแล้วใจเราเป็นไงอย่างวันนี้ลมหนาวมาคนส่วนใหญ่ชอบฤดูหนาวลมหนาวมากระทบร่างกายร่างกายไม่ได้ดีใจใจเราเป็นคนตัวพองให้มันดีใจหรือกระทบอากาศร้อนจัดๆเราไม่ชอบเหงื่อไหลใครย้อยเงี้ยร่างกายมันเป็นตัวกระทบความร้อนมันไม่บ่นสักคำนะใจเราแหละไม่ชอบนั่นร่างกายมันเป็นดินธาตุดินน้ำไฟลมมันไม่ดีขึ้นมันไม่เลวลงแล้วอยู่ได้มันก็อยู่ไม่ได้มันก็แตกสลายไปก็กลายเป็นธาตุไปใจเราต่างหากล่ะที่เปลี่ยนแปลงงั้นเวลาเราภาวนานะอย่ามัวแต่ดูรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอย่ามัวแต่ดูความคิดนึกอะไรของเราให้รู้ที่จิตใจของเรากระทบอารมณ์อย่างนี้พอใจกระทบอารมณ์อย่างนี้ไม่พอใจไม่พอใจก็โกรธขึ้นมาพอใจก็โลภขึ้นมากระทบอารมณ์แล้วดูไม่ออกก็หลงเพลินไปไม่รู้ทันจิตใจตัวเองก็หลงให้คอยเฝ้ารู้จิตใจตนเองไว้ครูบาอาจารย์ท่านสอนนะผู้ใดตามรู้จิตตนเองจะพ้นอำนาจของมารเอารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสต่างๆมาล่อเราฝึกจิตไม่ดีเราก็หลงฟูหลงแฟบไปกระเพื่อมขึ้นกระเพื่อมลงไปหัดใหม่ๆหรือไม่ได้หัดนะอาจจะเห็นว่าเวลากระทบอารมณ์ไม่ดีทุกข์ถ้ากระทบอารมณ์ดีแล้วสุขภาวนามากๆเราจะเห็นทุกครั้งที่จิตกระเพื่อมไม่ว่าจะกระเพื่อมเพราะอารมณ์ดีหรือกระเพื่อมเพราะอารมณ์ร้ายจิตก็ไม่มีความสุขจิตที่กระเพื่อมหวั่นไหวไม่มีความสุขจิตที่สงบสันติมีความสุขท่านถึงสอนนะความสงบนะเป็นความสุขอย่างยิ่งไม่มีความสุขอื่นเสมอด้วยความสงบความสงบไม่ใช่อารมณ์สงบแต่ว่าจิตสงบอารมณ์ไม่มีวันสงบหรอกมันกระทบเข้ามาตลอดเวลาไปห้ามมันไม่ได้หรอกอย่างเราอยากจะไปไหนมาไหนนะมีม็อบอะไรเงี้ยเราจะไปห้ามมันนะห้ามไม่ได้
ในใจเราโมโหอย่างเงี้ยเราฝึกดีๆไม่โมโหอ่ะมันเป็นธรรมดากระทบอารมณ์ที่ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างเราฝึกตัวเองไปในสุดเราจะอยู่เหนือโลกโลกมันก็คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะทั้งหลายนั่นแหละเรื่องราวที่เราหลงคิดหลงปรุงเป็นเรื่องโลกโลกภายนอกรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะโลกภายในก็คือความคิดนึกปรุงแต่งของเราเองพอมากระทบแล้วใจมันกระเทือนด้วยความยินดีบ้างยินร้ายบ้างหัดภาวนามากๆจะเห็นใจกระเทือนนั้นมันทุกข์เหมือนหลวงพ่อภาวนานะตอนเป็นโยมเห็นใจมันไหวตัวอยู่ทั้งวันทั้งคืนตามองเห็นรูปจิตก็ไหวหูได้ยินเสียงจิตก็ไหวจมูกได้กลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัสใจกระทบความคิดจิตก็ไหวอยู่ทั้งวันทั้งคืนภาวนาไปเห็นมันเป็นภาระนะอารมณ์ทั้งหลายเข้ามาสู่จิตนะไม่มีเห็นของดีของวิเศษอะไรเลยแต่ทบอารมณ์ที่มีความสุขจิตก็ไหวทบอารมณ์ที่ทุกข์จิตก็ไหวไม่ใช่ไหวเฉพาะจิตที่กระทบความทุกข์อารมณ์ไม่ดีอะไรอารมณ์ดีจิตก็ไหวจิตไหวมันก็เป็นภาระกับจิตภาวนาไปรู้โลกทั้งโลกไม่ว่าโลกนี้หรือโลกไหนแต่เดิมคิดว่าโลกนี้ไม่ดีอยากไปเป็นเทวดาแต่พอเรารู้ทันนะตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์ทีไรนะจิตก็ไหวทุกทีไหวทีไรก็ทุกทีนั้นเป็นเทวดาก็ทุกข์อีกกระทบอารมณ์เหมือนเราตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบจิตก็กระเทือนขึ้นมาเรื่องกระทบแล้วก็กระเทือนขึ้นมาเราอยู่ในความสั่นสะเทือนตลอดเวลามันหาความสงบสุขไม่ได้พอเห็นตรงนี้นะใจมันอยากพ้นไปนึกถึงเทวดามีตาหูจมูกลิ้นกายใจมันก็มีทุกข์อีกนึกถึงพรหมมีตาหูจมูกลิ้นกายใจมันก็ทุกข์อีกพรหมบางองค์ไม่มีตาหูจมูกลิ้นกายบางชนิดมีแต่ใจอันเดียวใจอันเดียวก็ยังกระทบอารมณ์ได้หรือกระทบความคิดได้มันก็กระเทือนได้อีกจะเป็นสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานก็กระทบอารมณ์มันก็กระเทือนอีกงั้นการที่จะหนีจากภพหนึ่งไปสู่ภพหนึ่งไม่ช่วยให้เราพ้นทุกข์จริงแต่การที่เรามาฝึกจิตฝึกใจเราเห็นนะตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์แล้วจิตกระเทือนขึ้นมาจิตกระเทือนทีไรนั่นแหละจิตมันก็ทุกข์ขึ้นมาแล้วเฝ้ารู้เฝ้าเห็นอย่างนี้มันจะไม่คิดนะว่าอยู่ตรงนี้แล้วทุกข์หนีไปอยู่ที่อื่นแล้วไม่ทุกข์อะไรอย่างนี้อยู่ที่ไหนมันก็เอาตาหูจมูกลิ้นกายใจไปมันก็ไปกระทบอารมณ์อีกจิตมันก็กระเทือนเป็นภาระขึ้นมาอีกสังเกตตัวเองไปภาวนาไม่ใช่หลงอยู่ที่ตัวอารมณ์นะภาวนาต้องถึงจิตถึงใจเห็นคนนี้ใจชอบหรือว่าชอบใจเกลียดหรือว่าเกลียดอันนี้อย่างหยาบต่อไปกระทบอารมณ์ละเอียดนะใจสะเทือนนะยังไม่รู้เลยว่าอารมณ์ที่มากระทบนั้นดีหรือเลวนะใจมันก็ไหวแล้วตรงที่ใจมันไหวให้มันทุกข์แล้วฝึกรู้ทุกข์แจ่มแจ้งทุกข์ไม่ได้อยู่ที่อื่นหรอกทุกข์อยู่ที่จิตเรานี้เรียนรู้ลงมาที่จิตพ้นทุกข์มันก็พ้นที่จิตไม่ได้ไปพ้นที่อื่นส่วนโลกนั้นพ้นทุกข์ไม่ได้เราโลกเป็นอย่างเนี้ยก็เพื่อมไหวอยู่ตลอดเวลาถ้าอยู่มานานๆจะรู้เลยไม่เคยสงบสุขโลกเดี๋ยวประเทศโน้นตีกับประเทศนี้ประเทศนี้ซัดกับประเทศโน้นเดี๋ยวคนกลุ่มนี้ตีกับคนกลุ่มโน้น
ไม่เคยมีความสงบสุขในโลกนี้มันคือตัวทุกข์เราก็มาฝึกใจฝึกจิตของเราให้มันพ้นโลกก็คือพ้นความสั่นสะเทือนกระทบแล้วก็ไม่กระเทือนการกระทบกับโลกหนีไม่ได้มีตามก็ต้องเห็นรูปที่ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างมีหูจมูกลิ้นกายใจมันก็กระทบอารมณ์ที่ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างนี่จิตที่ฝึกดีแล้วมันมีความสุขส่วนโลกมันก็เป็นอย่างนี้แหละมันก็เพื่อมไหวตลอดเวลาไม่ถือว่ามันสุขหรือมันทุกข์อะไรสุขทุกข์อยู่ที่ใจเราเท่านี้เองเรียนรู้ลงที่จิตไม่ใช่เรียนรู้ลงไปที่โลกข้างนอกเรียนรู้ลงที่จิตใจของเราเองเราฉลาดรู้ความจริงว่าความรู้สึกทุกชนิดที่เกิดขึ้นในจิตใจเราหาสาระแก่นสารไม่ได้กระทบอารมณ์ไม่ดีของโลกใจดิ้นรนความดิ้นรนมันก็อยู่ชั่วคราวไม่มีสาระแก่นสารกระทบอารมณ์ที่ถูกใจนะใจก็เพลิดเพลินอะไรเงี้ยความสุขความเพลิดเพลินในใจก็อยู่ชั่วคราวไม่มีสาระแก่นสารที่สุดทุกสิ่งทุกอย่างนะเสมอภาคกันหมดเลยโลกนี้เสมอภาคกันนะในทุกสิ่งทุกอย่างไม่ทำให้ใจเราฟูขึ้นแฟบลงไม่กระเทือนไม่หวั่นไหวนี่คนที่เรารักจะตายไม่หวั่นไหวคนที่เราเกลียดจะตายเราก็ไม่หวั่นไหวไม่ดีใจว่าสมน้ำหน้ามันตายไปแล้วจิตที่ฝึกดีแล้วนำความสุขมาให้ฝึกดีแล้วมันมีความสุขตรงไหนมันสงบมันสันตินัตถิสันติรังสุขขังสุขอื่นเสมอด้วยความสงบไม่มีพระนิพพานไม่ได้อยู่ที่ไหนหรอกพระนิพพานก็คือตัวสันติตัวความสงบนั่นแหละมันสงบเพราะมันสิ้นตัณหาพอมันกระทบอารมณ์แล้วมันก็เกิดปฏิกิริยามีความอยากต่างๆขึ้นมาเพราะมันไม่รู้ความจริงว่าทุกอย่างเป็นชั่วคราวก็อยากมันก็ดิ้นใจมันก็ดิ้นสะเทือนหวั่นไหวอย่างเราภาวนาถ้าจิตเราละเอียดเราเห็นนะมันไหวอยู่ที่กลางอกนี่วันที่สิ้นชาติสิ้นภพนะจบพรหมจรรย์วันที่ขณะที่บรรลุพระอรหันต์นะก็จะสิ้นการไหวของจิตใจถึงความสงบสุขนะที่แท้จริงแล้วถึงความสุขที่แท้จริงสุขอื่นเสมอด้วยความสงบไม่มีสุดยอดของความสงบก็คือพระนิพพานนั่นเองนิพพานังปรมังสุญญังนิพพานังปรมังสุขขังไม่ต้องรอให้ตายแล้วไปเข้านิพพานนั้นกระจอกนิพพานนั้นสิ้นกิเลสตรงนี้เข้าถึงความสงบสันติตรงนี้ไม่ก็เพิ่มหวั่นไหวตรงนี้แหละนิพพานทั้งที่ลืมตาทั้งที่เป็นอยู่ไม่ต้องรอตายทำได้หรือทำไม่ได้อยู่ที่ตัวเราเองแล้วล่ะรู้วิธีแล้วบอกวิธีให้แล้วกระทบอารมณ์แล้วก็รู้เท่าทันจิตใจของตัวเองไปปรุงอะไรก็รู้ไปเดี๋ยวมันก็พ้นไป